มีอาการปวดหลังแต่ว่าห้ามที่จะไปยกของหนักเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ายกหนักแค่ไหนถึงจะถือว่าหนักเนาะหนักแค่ไหนถือว่าหนักแล้วทำไมเวลาปวดหลังเราถึงห้ามยกของหนักมันเกิดจากอะไรทำไมเขาถึงแนะนำแบบนั้นปวดหลังอยู่ไม่สามารถยกได้เลยเหรอหรือเราจะยกกันท่าไหนที่จะถูกต้องวันนี้เรามาคุยกันนะครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับทีนี้อาการปวดหลังที่พูดถึงก็คือจริงๆอาการปวดหลังนี่คือกระดูกสันหลังทั้งหมดนะครับให้ดูนะมองเห็นเนาะโอเคนี่คือกระดูกสันหลังนะกระดูกสันหลังก็มีหลายชิ้นเนาะมีหลายชิ้นส่วนเอวเนี่ยจะมีอยู่5ชิ้นส่วนอกมี12ส่วนคอมีอยู่7นะครับทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณก้นกบอีกต่างหากนะครับแต่ส่วนที่เราจะพูดถึงก็คือตัวหลังตรงนี้อาการปวดหลังที่พูดถึงคืออาการปวดหลังส่วนล่างนะครับวันนี้คือปวดหลังส่วนล่างไม่ใช่คอไม่ใช่หลังส่วนบนหลังส่วนล่างก็คือช่วงนี้เนาะถ้าโดยทั่วไปเราก็จะเรียกว่ามันคือเอวใช่ไหมมันคือเอวเพราะว่าเวลาเราวัดรอบเอวเราก็จะวัดเหนือตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับแถวสะดือใช่ไหมครับแถวนี้ทีนี้อาการปวดหลังมันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะปวดที่ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้หรือปวดที่บริเวณตรงกลางก็ได้หรือบางครั้งเนี่ยจะปวดมาที่บริเวณก้นด้วยก็ได้ก็จะนับได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ที่เจอก็คือปวดที่บริเวณหลังส่วนล่างนี้ทีนี้ปัญหาของการเกิดอาการปวดหลังเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยไม่ใช่หมอนรองกระดูกทับเส้นอย่างเดียวนะครับไม่ใช่หมอนรองกระดูกทับเส้นอย่างเดียวอาจจะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างกระดูกสันหลังก็ได้ตัวเอ็นที่อยู่บริเวณรอบๆข้อที่อยู่กระดูกข้อต่อกระดูกสันหลังก็ได้หรือข้อต่อกระดูกสันหลังมันอาจจะมีการเคลื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับนี้ถ้าเป็นลึกเข้าไปหน่อยก็จะเป็นพวกหมอนรองกระดูกที่อยู่ข้างในตรงนี้ก็ได้หรือเส้นประสาทมันอาจจะมีปัญหาก็เกิดขึ้นได้ก็ทำให้มีอาการปวดได้ซึ่งมันจะต้องมีการตรวจประเมินเบื้องต้นโดยการซักประวัติตรวจร่างกายนะครับดังนั้นหลายๆคนถามว่าปวดหลังเกิดจากอะไรตอบไม่ได้เลยต้องตรวจนะแต่ว่าถ้าถามว่ามันส่วนใหญ่เกิดจากอะไรก็จะตอบประมาณนี้แหละเกิดจากนี่แหละหลายๆอย่างโดยส่วนใหญ่คุณหมอก็จะบอกว่าถ้าใครที่เคยปวดหลังก็จะเรียกว่าปวดอย่างไม่ทราบสาเหตุเพราะเรายังไม่ได้หาสาเหตุของมันแบบชัดเจนแต่โดยคำวินิจฉัยเบื้องต้นมันก็อาจจะเป็นอาการปวดหลังจากตัวกล้ามเนื้ออักเสบเป็นจากตัวข้อต่อมันอาจจะเคลื่อนนิดหน่อยอะไรประมาณนี้จะทำพร้อมกับการตรวจร่างกายนะครับซักประวัติตรวจร่างกายเอ็กซเรย์ MRI ก็ว่าไปแบบนี้นี้ถ้าเป็นหนักหน่อยก็จะเป็นตัวหมอนรองกระดูกสันหลังมันแตกนะครับซึ่งโดยปกติแล้วมันก็จะแตกทุกคนนะอายุพอเริ่มเยอะขึ้นหมอนรองกระดูกตรงนี้แตกได้ทุกคนนะครับเกิน40ขึ้นไปมันจะเริ่มเสื่อมแล้วก็จะเริ่มแตกและปริ้นถ้าเสื่อมแตกและปริ้นมันก็จะเกิดการกดทับเส้นประสาทซึ่งมันจะทำให้เกิดอาการปวดร้าวขึ้นได้นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเจอกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็จะมีบางกลุ่มอาจจะเป็นโรคอื่นที่มันนอกเหนือจากนี้ซึ่งก็จะมีลักษณะมีเขาเรียกว่ามีรูปแบบในการปวดนี่ไม่เหมือนกันอาจจะเป็นรูปแบบของอาการปวดเช่นอาจจะมีเนื้องอกเกิดขึ้นอยู่ข้างในลักษณะการปวดจะปวดตอนกลางคืนมีน้ำหนักลดพวกนี้คุณหมอก็จะต้องประเมินเบื้องต้นนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูทีนี้คนที่มีอาการปวดหลังคนที่มีอาการปวดหลังโดยส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการที่เราไปใช้งานเยอะพอเราไปใช้งานเยอะมันก็จะทำให้กล้ามเนื้ออาจจะฉีกได้เอ็นที่อยู่ข้างหลังอาจจะเคลื่อนก็ได้เอ็นอาจจะมีการฉีกขาดก็ได้หรือตัวหมอนรองกระดูกอาจจะเกิดการแตกแล้วเคลื่อนมากดทับเส้นประสาทมากขึ้นก็ได้ใช่ไหมครับประมาณนี้มันมีการเคลื่อนแตกกดทับมาทับเส้นประสาททีนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้ถ้าเราไปยกของน้ำหนักของการยกของนะครับสมมุติว่าเราใช้มืออุ้มน้ำหนักมันจะผ่านตามกระดูกสันหลังลงมาตามลายของกระดูกสันหลังเลยถ้ามันเป็นที่ตัวหมอนรองกระดูกมันก็โดนเต็มเป็นที่ตัวกล้ามเนื้อก็โดนเต็มเหมือนกันดังนั้นถ้าเรายกของน้ำหนักมันผ่านพวกนี้ถ้าโครงสร้างที่เรามีปัญหามันยังบาดเจ็บอยู่และยังไม่หายดีมันก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำดังนั้นการที่มีอาการปวดหลังเขาจึงแนะนำให้ลดการใช้งานการยกของก็ต้องยกในท่าถ้าปวดหลังก็ต้องยกในท่าหลังตรงนะครับหลังต้องคีบหลังไว้ตรงเลยถ้าใครที่แบบว่าก้มยกของมันก็ยิ่งทำให้ตรงนี้มันเคลื่อนออกจากกันมากขึ้นกล้ามเนื้อก็ทำงานหนักมากขึ้นหมอนรองกระดูกก็รับน้ำหนักมากขึ้นก็จะทำให้หมอนรองกระดูกแตกได้มากขึ้นแต่ถ้าเราหลังตรงมันก็จะทำให้กระดูกสันหลังอยู่ในแนวที่มันถูกต้องเหมาะสมพวกนี้ก็จะกระจายแรงได้ดีก็จะปวดหลังได้น้อยลงแต่ถามว่าน้ำหนักก็ยังลงไปที่โครงสร้างนั้นอยู่แต่ทีเนี้ยพอสักพักหนึ่งอาการมันเริ่มดีขึ้นเราก็กลับไปใช้งาน
เราบอกว่าเรายกของได้สักพักก็ดีนะยกได้อยู่แต่พอยกไปบ่อยๆมันเกิดการบาดเจ็บขึ้นมามันก็ไม่หายสักทีก็วนอย่างนี้ดังนั้นเขาเลยแนะนำว่าไม่ควรยกของหนักแต่เมื่อไหร่เราจะกลับมายกของหนักได้นะครับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกบางคนเป็นเยอะบางคนเป็นน้อยนะโดยเฉลี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณสักเดือนถึง2เดือน3เดือนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันคนเป็นเยอะก็จะ3เดือนขึ้นไปแล้วก็แล้วแต่โครงสร้างด้วยว่าโครงสร้างที่เป็นอะไรเป็นหมอนรองกระดูกเป็นกล้ามเนื้อความการหายของมันก็จะแตกต่างกันดังนั้นมันต้องมีการตรวจประเมินมีการวางแผนอะไรแบบนี้นะครับแน่นอนครับปวดหลังห้ามยกของหนักแล้วถ้าจำเป็นต้องยกก็ต้องยกให้ถูกต้องอันนี้สรุปเราเป็นคีย์เมสเสจและตัวสุดท้ายยกหนักเท่าไหร่เรียกว่าหนักแล้วนะครับมันก็จะมีงานวิจัยอยู่ว่าถ้ายกประมาณสัก7กิโล7กิโลเนี่ยยังถือว่าเกิน7กิโลขึ้นไปถือว่าหนักแล้วแต่อย่างที่บอกครับจริงสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังมากๆปวดแบบacuteหมายถึงว่าปวดแบบก้มนิดเดียวก็ปวดแล้วอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้คือแค่ก้มก็ปวดแล้วดังนั้นอย่าว่าแต่ยกเลยแค่ก้มตัวก็ปวดนี้อันนี้น่าจะไม่ไหวแต่ถ้าใครที่แบบว่าเราใช้งานได้ปกติเราก้มตัวก็จะมีอาการไม่เกิน7กิโลน่าจะได้แต่ถ้าหลักมากกว่า7กิโลจะต้องหาคนมาช่วยหรือหาวิธีการช่วยนะครับประมาณนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ LINE นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง LINE Womb นะครับโดยพิมพ์หาคำว่าบัณฑิตฟิสิโอนะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ